ยังมาไม่ถึงอ๋อดีไหมอ่ะขึ้นไปใหม่ที่หมายเลยตัวแตกเลยนี่กับความยักษ์ใหญ่นะครับเขาเปิดดูก่อนพี่
แล้วจะรู้รู้ครับลงเอาลงมาดีกว่า เฮ้ยมันมาถึงที่